วัสดีครับวันนี้วันที่ 2 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้ผมใช้ที่จับมือถือนะครับที่จับมือถือในรถนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายประเทศไทยนะครับที่ห้ามเล่นมือถือในขณะขับรถนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธา